พี่น้องพอจะรู้จักมาร์ค ซักเคอร์เบิร์กบ่ครับที่เป็นเจ้าของแอปฟ้าที่เราใช้เล่นกันทุกวันนะครับเขาเพิ่งออกมาประกาศข่าวใหญ่ระดับสะเทือนโลกด้วยครับเขายืนยันว่ายุคต่อไปเนี่ยทุกคนบนโลกใบเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเศรษฐีพันล้านหรือชาวบ้านธรรมดาเนี่ยจะต้องมีสิ่งที่เรียกว่า AI ขั้นสุดยอดส่วนบุคคลคอยรับใช้เราตลอด24ชั่วโมงครับผมลองคิดเบิ่งนะครับเหมือนเรามีเลขาหัวกะทิที่เก่งที่สุดในโลกมานั่งทำงานให้เราฟรีๆไม่ต้องจ่ายเงินเดือนคอยช่วยเราหาเงินคอยช่วยคิดคอยช่วยดูแลเรื่องการเงินการงานและชีวิตประจำวันของเราทั้งหมดที่เราอยากให้ทำนะครับคำถามคือทำไมคนรวยระดับโลกถึงจะยอมเอาของดีขนาดเนี้ยมาแจกให้ชาวบ้านใช้กันฟรีๆเบื้องหลังเกมเนี่ยเขากำลังวางแผนอะไรกันอยู่แล้วคนตัวเล็กๆอย่างพวกเขาเนี่ยจะได้หรือเสียอะไรกันบ้างกันแน่มาเดี๋ยวแอดสิเล่าให้ฟังครับเรื่องของเรื่องมันเริ่มจากคุณมาร์ค ซักเคอร์เบิร์กเขาได้ปล่อยเรียงความฉบับยาวและคลิปวิดีโอประกาศทิศทางใหม่ของบริษัท Meta โดยเปิดตัวโมเดล AI ตัวใหม่ที่มีชื่อว่า Muse Gimmer ซึ่งเขาตั้งเป้าว่าจะทำให้ทุกคนเนี่ยเข้าถึงสุดยอด AI ส่วนตัวได้แบบเท่าเทียมกันครับเพื่อเอาไปใช้พัฒนารายได้การงานและชีวิตความเป็นอยู่ของตัวเองครับผมทางรายการ Fox News เนี่ยก็เลยเชิญคุณแดน สไนเดอร์นิติกรและรองประธานกลุ่มเสรีภาพในการพูดมานั่งสัมภาษณ์ว่าคิดยังไงกับเรื่องนี้คุณแดนเนี่ยแกถึงกับเขาฉากเลยครับว่าคนอเมริกันและคนบนโลกเนี่ยยังไม่เข้าใจว่าเรื่องเนี้ยมันยิ่งใหญ่ขนาดไหนแกถึงขั้นกับเปรียบเทียบว่าประกาศของคุณมาร์ค ซักเคอร์เบิร์กครั้งเนี้ยยิ่งใหญ่และสำคัญเทียบเท่ากับคำประกาศอิสรภาพและรัฐธรรมนูญของสหรัฐอเมริกาเลยทีเดียวครับพี่น้องเพราะในอีก20ปีข้างหน้าผู้คนเนี่ยจะหันกลับมาขอบคุณเขาที่ช่วยคุ้มครองเสรีภาพของมนุษยชาตินี้เอาไว้โอ้ปานนั้นเลยติแอดคือสิอยู่บ่ถึงน้อ แล้วทำไมเขาถึงชมกันขนาดนั้นจุดสำคัญมันอยู่ที่คำว่า Open Source ครับพี่น้องแต่ไพ่เนี่ยเคยติดตามฟังแอดมาก่อนเด้อขอทบทวนนิดนึงครับคือแนวคิด Open Source AI ตอนเนี้ยจีนเนี่ยเขานำหน้าไปก่อนแล้วเด้อครับถ้าเปรียบเทียบให้เห็นภาพแบบบ้านๆเด้อฝั่ง Closed Source หรือระบบปิดเนี่ยอย่าง OpenAI ผู้ที่สร้าง ChatGPT นะครับหรือ Anthropic เปรียบเสมือนร้านขายสูตรอาหารลับเขาทำอาหารอร่อยๆมาขายให้เรามาให้เราใช้ครับแต่เขาเก็บสูตรลับไว้เองเด้อทีเนี้ยใครอยากจะใช้สูตรเนี่ยต้องจ่ายเงินเช่าเขาตลอดไปครับวันไหนเขาอยากขึ้นราคาหรืออยากปิดร้านเราก็ทำอะไรไม่ได้ต้องแล้วแต่เขาฝ่ายเดียวครับผมส่วนฝั่ง Open Source หรือระบบเปิดเปรียบเสมือนการแจกสูตรอาหารฟรีให้คนทั้งหมู่บ้านเอาสูตรไปเลยครับใครจะเอาไปปรับปรุงไปเปิดร้านขายของตัวเองไปทำกินเองที่บ้านทำได้หมดครับไม่คิดเงินครับพี่น้องตอนนี้สหรัฐอเมริกากำลังแข่งพัฒนา AI กับประเทศจีนอย่างดุเดือดโดยเดวิดแซกที่ปรึกษาด้าน AI ของโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยบอกว่าตอนนี้สหรัฐนำหน้าจีนอยู่ประมาณ 6-12 เดือนครับซึ่งพี่มาร์คเน้นย้ำว่าประเทศไหนที่เป็นผู้นำด้าน AI ประเทศนั้นจะเป็นผู้กำหนดค่านิยมประชาธิปไตยความมั่งคั่งและความมั่นคงของโลกในอนาคตด้วยครับผมและการจะทำ AI ให้ฉลาดขึ้นได้นั้นนะครับต้องใช้สิ่งที่เรียกว่า Data Center หรือเปรียบเสมือนโรงงานสมองกลขนาดใหญ่ที่ต้องใช้ไฟฟ้าและน้ำปริมาณมหาศาลในการระบายความร้อนเด้อเพื่อให้สมองกลเหล่านี้ทำงานได้ตลอด24ชั่วโมงครับผมทีนี้เรามาลองวิเคราะห์กันเด้อครับบริษัทอย่าง OpenAI หรือ Google เนี่ยเขาทุ่มเงินเป็นแสนล้านไหมเพื่อสร้าง AI แล้วเก็บเงินค่าสมัครสมาชิกจากคนที่ใช้งานแต่ Meta ของพี่มาร์คเนี่ยมีรายได้หลักจากโฆษณาบนแอปฟ้าและ Instagram อยู่แล้วเนาะการที่เขาเอา AI ระดับท็อปมาแจกฟรีเนี่ยแอดว่ามันก็คือการทุบหม้อข้าวของคู่แข่งครับผมเมื่อของฟรีเนี่ยมันดีใกล้เคียงหรือดีเท่าของเสียเงินคนส่วนใหญ่ในโลกเนี่ยก็จะหันมาใช้ของฟรีแม่นบ่ครับ
ค่ายอื่นก็อาจจะโตยากขึ้นหรือเจ๊งไปเลยเด้อเนี่ยคือการดึงคนเข้ามาอยู่ในจักรวาลของ Meta นั่นเองครับผมแล้วการที่ AI เป็น Open Source เท่ากับว่ามีนักพัฒนาเป็นล้านคนทั่วโลกช่วย Meta พัฒนา AI ปรับปรุงจุดบกพร่องและสร้างเครื่องมือใหม่ๆให้โดยที่ Meta เนี่ยไม่ต้องจ่ายเงินค่าจ้างเลยสักบาทครับเปรียบเสมือนเฮาเนี่ยแจกแบบบ้านฟรีแล้วมีช่างทั่วโลกเนี่ยมาช่วยกันปรับปรุงแบบบ้านเฮาให้ดีขึ้นเรื่อยๆนั่นเองครับพี่น้องและการจะรัน AI ให้คนทั้งโลกใช้เนี่ยมันไม่ได้ใช้แค่คอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะเนาะแต่มันจะต้องใช้โรงงานใหญ่อีหลีเป็น10แห่งซึ่งกินไฟเท่ากับเมืองหนึ่งเลยเด้อครับเนี่ยจึงเป็นเหตุผลว่าทำไมยักษ์ใหญ่เทคโนโลยีถึงเริ่มไล่ซื้อโรงงานไฟฟ้าและหาพื้นที่เย็นๆทั่วโลกเพื่อรองรับบ่อเงินบ่อทองแห่งอนาคตนี้ครับผมในอดีตคนที่จะมีเลขามีผู้เชี่ยวชาญและให้คำปรึกษาทางธุรกิจการเงินและการแพทย์ต้องเป็นระดับเจ้าสัวหรือคนที่มีเงินเท่านั้นด้วยครับแต่ในอนาคตอันใกล้ชาวบ้านธรรมดาอยากง่ายคำปุ๋มตาสีใยมาก็จะมี AI ขั้นเทพมาช่วยคิดช่วยทำนู่นนี่นั่นแล้วแต่เลยครับเช่นช่วยหาวิธีปลูกผักให้ได้ราคาช่วยคำนวณต้นทุนการค้าขายหรือช่วยดูแลตารางการใช้ชีวิตต่างๆเยอะแยะแล้วแต่จะจินตนาการเลยครับพี่น้องแต่แม้มาร์กจะบอกว่าแจกฟรีเพื่อเสรีภาพแต่สุดท้ายใครจะเป็นคนควบคุมเซิร์ฟเวอร์ครับใครเป็นคนควบคุมศูนย์ข้อมูลก็คือบริษัทยักษ์ใหญ่ไม่กี่แห่งอยู่ดีครับผมแม้เราจะได้ใช้ AI ฟรีแต่ข้อมูลการใช้งานความคิดและพฤติกรรมของเราทั้งหมดเนี่ยก็จะไล่กลับไปเป็นน้ำมันดิบป้อนให้ระบบของเขาเนี่ยฉลาดขึ้นไปอีกนะการแข่งขันระหว่างสหรัฐอเมริกากับจีนในเรื่อง AI เนี่ยไม่ใช่เรื่องเล่นๆแล้วเด้อครับพี่น้องคือใครครอง AI ได้ก่อนเนี่ยคนนั้นครองเศรษฐกิจโลกเพราะ AI เนี่ยจะเข้าไปอยู่ในระบบการผลิตโรงงานอาวุธและระบบการเงินทั้งหมดครับผมการที่ Meta เนี่ยปล่อย AI แบบ Open Source หมายความว่าคนไทยเองก็สามารถนำโมเดลระดับโลกเนี่ยมาปรับแต่งให้พูดภาษาไทยได้เก่งๆเข้าใจวัฒนธรรมไทยภาษาท้องถิ่นได้ฟรีๆด้วยครับพี่น้องร้านค้าขายของออนไลน์แถวบ้านสามารถสร้าง AI คอยตอบลูกค้าคอยเช็คสต็อกได้เองไม่ต้องเสียเงินไปซื้อแอปหรือโปรแกรมแพงๆเนี่ยมาใช้อีกต่อไปแล้วเด้อครับแต่ก็ต้องระวังเด้อบางงานเนี่ยอาจจะถูกแทนที่ด้วย AI ครับแล้วกับพวกมิจฉาชีพเนี่ยมันก็สามารถเอา AI ฟรีๆเหล่านี้มาใช้ต้มหลอกเอาตังค์ชาวบ้านเหมือนกันด้วยครับอย่าลืมเด็ดขาดเด้อ ตอนนี้บริษัทยักษ์ใหญ่เล็งมาที่ไทยเพื่อมาสร้างศูนย์ข้อมูลหรือ Data Center เพราะบ้านเราเนี่ยมีโครงสร้างพื้นฐานอินเทอร์เน็ตที่ดีแต่สิ่งที่เราต้องแลกคือพลังงานไฟฟ้าและทรัพยากรน้ำในประเทศครับผมที่จะต้องถูกสูบไปใช้ระบายความร้อนให้กับเครื่องจักร AI เหล่านี้ครับพี่น้องสรุปคือต่อไปเนี่ย AI จะไม่ใช่เรื่องไกลตัวแล้วเด้อมันกำลังจะกลายมาเป็นไฟฟ้าหรืออินเทอร์เน็ตที่เข้าถึงทุกบ้านและนี่เนี่ยก็เป็นโอกาสของชาวบ้านธรรมดาด้วยครับที่ไม่มีเงินทุนสูงแต่สามารถใช้สมองคนมาช่วยเพิ่มรายได้ช่วยคิดช่วยขายของได้เท่าทันในทุนใหญ่ๆด้วยครับพี่น้องถ้าชอบสาระล้ำๆเล่าบ้านๆแบบนี้ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดไว้ด้วยครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ